ครับรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่งานของเหมือนลักษณะเป็นงานอาเซียนอะกริเทคนะฮะในงานเนี่ยวันนี้ปีนี้ไทยสิงห์มาเป็นปีแรกเราได้นำนวัตกรรมของเรามาซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยก็คือเดี่ยวทรนง 4.0 เลยนะครับซึ่งเดี่ยวทรนง 4.0 ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยทุกคนกำลังชื่นชมกันใหญ่เลยเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเราซึ่งในตัวรถเขามีระบบใหม่ก็คือเป็นระบบของการติดตั้ง GPS ในการที่จะเช็คได้ว่าตัวรถอยู่ที่ไหนใช้น้ำมันไปเท่าไหร่เกี่ยวไปเท่าไหร่กี่ไร่ในต่อวันเหมาะมากๆสำหรับนักลงทุนณปัจจุบันนี้แล้วก็โลก 4.0 ของเราWalking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no งานนี้นะครับเรามาออกบูธเนี่ยเป็นปีแรกสำหรับไบเทคบางนานะครับประโยชน์ที่ได้รับมากมายมหาศาลคือเรื่องหลักๆเลยก็คือว่าเราได้เปิดตัวให้กับชาวอาเซียนได้รู้ว่าคนไทยก็ทำได้โดยเฉพาะไทยสิงห์ยนต์การเกษตรนะครับลูกค้าต่างชาติเดินเข้ามาว้าวแม้กระทั่งลูกค้าจากญี่ปุ่นจากเกาหลีเองซึ่งถามว่าเป็นประเทศสำหรับเป็นประเทศผู้แนวหน้าของเทคโนโลยีเลยยังงงกับผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้เขามีด้วยเหรอสามารถทำได้ด้วยเหรอในมุมมองของผู้ผลิตสินค้าชาวไทยนะครับรวมทั้งหลายๆประเภทของสินค้านะผมมองว่างานนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้อย่างน้อยๆในกลุ่มอาเซียนก่อนทราบถึงศักยภาพของคนไทยสินค้าผลิตที่ไหนสินค้าของเราผลิตในไทยค่ะก็เราเลยบอกว่ามันแปลกดีเนอะเพราะส่วนมากที่มาเนี่ยก็จะเป็นสินค้ามาจากนำเข้าทั้งนั้นเลยไม่ค่อยมีบูธในไทยเท่าไหร่ค่ะแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกก็สวยสีสันสดใสงดงามไม่เหมือนใครเลยค่ะโอเคสวัสดีค่ะก็พูดถึงใช่ไหมคะก็จะพูดถึงอันดับแรกเลยคือดีไซน์ค่ะก็ดีไซน์สวยสีแปลกเขาจะบอกว่าสีแปลกแล้วก็ถามว่าอันนี้มันคือแบบรถอะไรทำไมมันดูใหญ่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเหมือนแบบใหญ่กว่ารถเกี่ยวข้าวปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูเหมือนหุ่นยนต์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคแล้ว ที่ชอบใช่ไหมคะที่ชอบเลยเนี่ยเขาจะถ้าเกิดว่าพูดถึงเทคโนโลยีล่าสุดที่เราพรีเซนต์ไปเขาจะชอบมากเพราะว่าไอ้ระบบ TSY Smart System App อะค่ะมันจะช่วยให้เหมือนติดตามตัวรถได้คำนวณปริมาณการเก็บเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะทำให้คนที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ว่ามันมีเทคโนโลยีที่มันสามารถมาประยุกต์กับการเกษตรได้แล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะงั้นก็
ฝากไทยเสียงยนต์การเกษตรไว้ด้วยนะครับติดตามข่าวสารของไทยเสียงยนต์ได้ทางเพจ Facebook ไทยเสียงยนต์การเกษตรนะครับหรือว่าจะเข้าไปชมเยี่ยมชมโรงงานได้เราอยู่ที่ถนนพระราม 2แขวงแสมดำนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับช้าๆ02-452-1880 รวมถึงอีก 2 สาขาคือสาขาพิษณุโลกอำเภอเมืองและสาขาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามยังไงก็ตามติดตามได้ทางแฟนเพจเป็นหลักครับโอเคครับ
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.